พระนเรศพระนารายณ์นะครับขอโชคลาภขอความเป็นสิริมงคลก็ดีครับถัดมาก็จะเป็นพระบรมรูปของเสด็จพ่อเจ้าหลวงทางนี้ก็จะเป็นเรือหลวงนี่ครับทางนี้ครับก็จะเป็นเรือหลวงแม่กลองผ่านมาเกี่ยวกับเรือหลวงแม่กลองอันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใช้เดินเรือจากกรุงเทพออกสู่อ่าวไทยซึ่งก็จะมีเรือประมงมีเรือสินค้าผ่านเข้าออกซ้ายมือก็จะเป็นอาคารอเนกประสงค์ก็จะมีร้านอาหารไว้บริการแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเดียวกับอาคารอเนกประสงค์ครับก็จะใช้เป็นที่ประชุมสัมมนาจัดเลี้ยงก็ได้นะครับครับมองไกลๆอีกฝากก็จะเป็นวัดครับไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะเป็นวัดอะไรฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งปากน้ำครับที่จะไปศรีนครินทร์หรือว่าเลี้ยวขวาออกคลองด่านหรือไม่ก็จะไปสุขุมวิทไปบางนาก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับตอนนี้บรรยากาศดีแดดไม่แรงครับตอนนี้ไม่มีแดดแล้วครับลมเย็นสบายน่ามาเที่ยวพักผ่อนครับวันหยุดตอนนี้อยู่ในศาลาลมเย็นสบายครับตรงนี้ครับก็จะเป็นศาลของ